วัสดีครับผมประสิทธิชัยสุขสารแผนก Marketing ตำแหน่ง Sales Engineer ครับบริษัทของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตเครื่องจักรอุตสาหกรรมโดยเฉพาะกลุ่มแม่พิมพ์และเครื่องจักรที่ต้องการความแม่นยำสูงเราออกแบบด้วยวิศวกรที่มีประสบการณ์เพื่อส่งมอบให้ลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยมาตรฐานสากลครับปัจจุบันบริษัทของเราใช้เทคโนโลยี CAD/CAM ในการออกแบบเครื่องจักรโดยผสานความรู้ทางวิศวกรรมเข้ากับการจำลอง 3D ครับเพื่อให้ได้แบบที่แม่นยำและสามารถผลิตได้จริงเราเน้นการออกแบบเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในแต่ละอุตสาหกรรมครับก่อนหน้านี้นะครับเรามีการใช้เครื่องมือวัดดั้งเดิมนะครับเช่น CMM หรือเครื่องมือวัดพื้นฐานนะครับซึ่งใช้เวลาวัดในแต่ละรอบค่อนข้างนานนะครับอาจจะราวๆ 30-45 นาทีนะครับขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของชิ้นงานครับหลังจากที่ใช้เครื่องมือของ Shining สแกน 3D รุ่นFreeScan Tag Pro W นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีไร้สายไม่ต้องใช้มาร์กเกอร์ในการแปะชิ้นงานนะครับเราสามารถลดระยะเวลาในการสแกนชิ้นงานให้เหลือ 10-15 นาทีต่อชิ้นงานนะครับนอกจากจะช่วยเพิ่มความเร็วและยังช่วยให้ได้ข้อมูลที่มีความละเอียดสูงในระดับ 20 ไมครอนครับซึ่งเป็นความแม่นยำสูงช่วยลดข้อผิดพลาดในการผลิตและออกแบบดีไซน์ชิ้นงานครับครับเราเลือก Meto System เพราะว่าเราเชื่อมั่นในความเชี่ยวชาญและก็การบริการอย่างรวดเร็วบริการหลังการขายที่ดีทำให้เรามั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะได้รับการซัพพอร์ตอย่างมืออาชีพครับในส่วนของการอบรมครับสามารถช่วยให้ทีมของเราเรียนรู้การใช้งานได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วครับในส่วนของการซัพพอร์ตครับทาง Meto System เข้ามาช่วยเหลือสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและบริการหลังการขายที่ดีครับในปัจจุบันนะครับในงานของเราไม่ได้รับตัว 3D โมเดลจากทางลูกค้าครับดังนั้นจึงทำให้เราต้องทำการสแกนชิ้นงานขึ้นมาใหม่ครับเราใช้ตัวสแกนเนอร์จากทาง Meto System ทำให้เราทำงานนี้ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากครับสำหรับท่านใดที่มองหาตัว 3D Scanner ครับเราแนะนำให้ลองมาใช้งานของจากทาง Meto System ดูครับ